กลอนบทสุดท้ายจากหัวใจขอมอบแด่ต้นสายหรือเกษมสุรินทร์หงส์หรือต๋อยน้องชายที่รักจากพี่ๆน้องๆหลานๆและญาติมิตร25กันยายนมีต้นสายเป็นน้องชายนกเสรีที่แกร่งกล้าปี2502ครองเมตตาเพียรฟันฝ่าต่อสู้พี่รู้ใจยามเห็นใครมีทุกเจ้าปลุกปลอบคงคำตอบคนเท่ากันอันยิ่งใหญ่ความมุ่งมั่นโชนแจ้งดุจแสงไฟคนเท่ากันมั่นไว้เป็นตำนานวันเมฆดำมืดมนฝนกระหน่ำเจ้าเหลือเพียงภาพจำให้ขับขานหลับเถิดน้องอย่าเศร้าอย่าร้าวรานอุดมการต้นสายมีปลายทางสายโลหิตชิดใกล้จากไปแล้วจงผ่องแผ้วหันสาอย่าหม่นหมางคงสีสักรักไว้ไม่เลือนลางดุดน้ำค้างประพรมลมราตรีทุกคุณงามความดีเป็นที่รักเจ้าจำหลักอยู่ในใจน้องพี่พักผ่อนเถิดยอดขวัญจงฝันดีพบเสรีสว่างใสดังใจปองถอดหัวใจประพันธ์แด่น้องชายที่รักโดยพี่ลักษ์จำนงลักษ์และพี่วรรณลาถอดเสียงบทประพันธ์